ยายามไม่พูดเพราะอะไรเพราะเราอดทนจะไปสะท้อนเสียงของพวกเราผ่านทางผู้แทนราษฎรให้เขาไปพูดแทนเราไปพูดในพื้นที่ที่มันปลอดภัยข้อเสนอที่พวกเราเรียกร้องให้มีการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็ไม่สามารถทำได้หากไม่มีการพูดถึงการปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ไปพร้อมๆกันศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนรายงานว่าศาลอาญากรุงเทพใต้พิพากษาจำคุก3 ปี 1 เดือนคดีมาตรา112คดีที่3ของนายอานนท์นำพาแกนนำม็อบราษฎรจากกรณีปราศัยถึงข้อเรียกร้องให้ปฏิรูปสถาบันกษัตริย์ในม็อบแฮร์รี่พอตเตอร์2เมื่อปี 64คดีนี้ศาลพิพากษาว่าอานนท์มีความผิดทุกข้อหาได้แก่มาตรา112ฝ่าฝืนพรก.ฉุกเฉินพรบ.โรคติดต่อและใช้เครื่องขยายเสียงโดยไม่ได้รับอนุญาตโดยความผิดฐานตามมาตรา112ศาลเห็นว่าจำเลยวิจารณ์ในหลวงรัชกาลที่10โดยตรงเมื่อพิจารณาคำปราศัยแล้วไม่มีเหตุที่จะยกสถาบันกษัตริย์อันเป็นที่เคารพมาทำให้เสื่อมเสียถูกดูหมิ่นเกลียดชังและด้อยค่าทั้งจากการสืบพยานของจำเลยไม่สามารถหักล้างพยานหลักฐานของโจทก์ได้ศาลจึงพิพากษาจำคุกในข้อหามาตรา112เป็นเวลา3 ปีส่วนความผิดฐานฝ่าฝืนพรก.ฉุกเฉินและพรบ.โรคติดต่อให้ลงโทษตามข้อหาพรก.ฉุกเฉินจำคุก1 เดือนและความผิดฐานไม่ได้รับอนุญาตให้ใช้เครื่องขยายเสียงลงโทษปรับ150 บาทอย่างไรก็ตามศาลลดโทษให้1 ใน 3ทำให้คงเหลือโทษจำคุกรวมทั้งสิ้น2 ปี 20 วันและปรับ100 บาททำให้ปัจจุบันนายอานนท์ซึ่งถูกคุมขังอยู่ที่เรือนจำพิเศษกรุงเทพอยู่ในคดีมาตรา112รวม3 คดีด้วยกันรวมโทษจำคุกหลังลดหย่อนของทั้ง3 คดีแล้วอยู่ที่10 ปี 20 วันทั้งนี้อานนท์ถูกดำเนินคดีตามมาตรา112จากการปราศัยและโพสต์ข้อความในช่วงปี 63-64 รวมทั้งสิ้น 14 คดีอย่างไรก็ตามเมื่อ5 เดือนที่แล้วนายอานนท์ได้เคยโพสต์จดหมายเขียนด้วยลายมือถึงลูกๆว่าวันนี้ศาลฎีกามีคำสั่งยืนยันไม่ให้ประกันตัวพ่อถึงแม้ทนายความของเราจะยื่นถึงเหตุจำเป็นในหลายๆเรื่องซึ่งที่จริงก็ไม่จำเป็นต้องมีเหตุอะไรเหล่านั้นก็ได้จนกว่าคดีจะถึงที่สุดการให้ประกันตัวควรเป็นสิทธิ์โดยทั่วไปการไม่ให้ประกันตัวพ่อไม่ได้เกินความคาดหมายอะไรสำหรับคดีการเมืองและนักโทษทางความคิดอย่างพ่อให้ทนายความยื่นถอนประกันในคดีที่เหลือกว่า20 คดีแล้วด้วยเพื่อให้เกิดความชัดเจนในการต่อสู้สิ่งที่กระทำต่อพ่อตอนนี้คือขั้นตอนการลงโทษและรับโทษหากแต่ไม่ใช่การรับผิดไม่มีการสารภาพหรือยอมรับว่าการต่อสู้ของพ่อและเพื่อนๆเป็นความผิดอย่างเด็ดขาดการต่อสู้ของคนรุ่นใหม่เมื่อปี 63มันเกิดจากการตื่นตัวและสำนึกทางการเมืองเกิดการตาสว่างของคนรุ่นใหม่ทั้งเจเนอเรชันพวกเราเห็นปัญหาของบ้านเมืองแล้วออกมาต่อสู้เพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงให้ได้มาซึ่งเสรีภาพและความเท่าเทียมมันไม่ใช่ความผิดไม่จำเป็นต้องรับผิดและไม่ใช่การรับผิดแม้จะต้องรับโทษก็ตามกว่า20 คดีของพ่ออาจต้องรับโทษมากกว่า80 ปีแต่ไม่มีแม้แต่วันเดียวที่เป็นการรับผิดการติดคุกของพ่อเป็นการยืนยันว่าบ้านเมืองเรามีปัญหาและมีคนสู้อยู่เราไม่ได้สู้เพียงลำพังตอนนี้มีผู้ต้องขังทางการเมืองกว่า40 คนผู้ลี้ภัยและพี่น้องประชาชนยังสนับสนุนการต่อสู้อยู่กว่าลูกทั้งสองจะเข้าใจคำพ่อที่ว่าการรับโทษไม่ใช่การรับผิดจนกว่าพ่อจะได้รับอิสรภาพจากโทษซึ่งไม่มีความผิดลูกทั้งสองคงเติบโตและบ้านเมืองนี้คงเปลี่ยนแปลงไปไม่อาจเหมือนเดิมแล้วรักและคิดถึงลูกทั้งสองลงชื่ออานนท์นำพาแดน4มาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ